ดองมีเงินเป็นล้านนะคะประมาณ 2,000 ซึ่งก็จริงๆก็น้อยมากแต่ไม่รู้ใช้อะไรเพราะว่าแค่3 บาทไว้สอนเพื่อนกินค่ะนี่ก็จะไปก่อนน้องๆกินไม่ค่อยลงทุนบ่นตลอด
จะซื้ออะไร ตอนนี้หิวข้าวบอกได้คำเดียวกินช้างได้ทั้งตัวถูกนะแบบเนี้ยสุกเลยไปหาสิบเอาไหมอันนี้สวยมากไหนแต่ว่านี่น่าจะแพงอยู่ไหน